ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจนาเกลือมักการิกาดีภูมิทัศน์อันกว้างใหญ่และน่าพิศวงซึ่งตั้งอยู่ใจกลางประเทศบอตสวานานี่คือกลุ่มนาเกลือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่อันไพศาลกว่า 30,000 ตารางกิโลเมตรที่ซึ่งความเวิ้งว้างถูกแปรเปลี่ยนเป็นความอุดมสมบูรณ์ในชั่วข้ามฤดูพื้นที่ส่วนหนึ่งได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติในปี 1992 เพื่อปกป้องความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอันเป็นเอกลักษณ์นาเกลือแห่งนี้ประกอบไปด้วยแอ่งเกลือย่อยที่สำคัญหลายแห่งได้แก่นาเกลือเนตเนเวซึ่งเป็นขุมทรัพย์ทางโบราณคดีนาเกลือนัสไซและนาเกลือซัวซึ่งเป็นแหล่งผลิตแร่ธาตุสำคัญอย่างโซเดียมคาร์บอเนตและเกลือนี่คือดินแดนที่ทุกอนูของผืนดินและทุกชีวิตที่เคลื่อนไหวล้วนบอกเล่าเรื่องราวแห่งอดีตการเป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างประวัติศาสตร์โลกความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติและวงจรชีวิตของสัตว์ป่าที่น่าทึ่งงานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง 4-24 สัปดาห์หรือประมาณ 1-6 เดือนเพื่อให้ร่างกายมีระดับ DHA และ EPA ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ Quality Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับนาเกลือมักการิกาดีในประเทศบอตสวานาคือหนึ่งในนาเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยขนาดพื้นที่กว่า 30,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งเทียบเท่ากับขนาดของประเทศเบลเยียมแต่หากย้อนกลับไปในอดีตดินแดนแห่งนี้เคยมีสภาพที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงโดยเคยเป็นที่ตั้งของทะเลสาบน้ำจืดขนาดมหึมาที่นักธรณีวิทยาเรียกว่าทะเลสาบมักการิกาดีซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่ถึง 275,000 ตารางกิโลเมตรและถือเป็นหนึ่งในทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของโลกในยุคไพลสโตซีนหรือยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศครั้งใหญ่ของโลกนักธรณีวิทยาเชื่อว่าทะเลสาบโบราณแห่งนี้เริ่มกระบวนการแห้งเหือดลงอย่างช้าๆเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อนอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกและการเปลี่ยนทิศทางการไหลของแม่น้ำสายหลักเช่นแม่น้ำโอคาวังโกแซมบีซีและควานโดซึ่งเคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงทะเลสาบแห่งนี้จนท้ายที่สุดระดับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องและทิ้งไว้เพียงที่ราบเกลือสีขาวกว้างไกลสุดสายตาดังเช่นปัจจุบันภาพรวมของนาเกลือมักการิกาดีในฤดูแล้งมีลักษณะคล้ายกับทะเลน้ำแข็งสีขาวอันเงียบสงบพื้นดินที่ราบเรียบแตกระแหงสะท้อนแสงอาทิตย์เจิดจ้าเปรียบเสมือนกระจกบานยักษ์ที่ตั้งอยู่กลางทะเลทรายคาราฮารีนับเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการเวลาและการเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างทรงพลังแต่เรื่องราวของมักการิกาดีไม่ใช่เรื่องของความแห้งแล้งที่หยุดนิ่งหากแต่เป็นตำนานแห่งการฟื้นคืนชีวิตตามวงจรแห่งฤดูกาลความมหัศจรรย์ที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่แห้งแล้งในฤดูแล้งไปสู่การเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำอันอุดมสมบูรณ์ในฤดูฝนด้วยปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเพียง500มิลลิเมตรต่อปีก็สามารถเนรมิตให้เกิดทะเลสาบชั่วคราวขนาดใหญ่ขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่งซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ทางนิเวศวิทยาที่สำคัญที่สุดของภูมิภาคนี้เมื่อฝนแรกมาเยือนในเดือนพฤศจิกายนผืนดินที่แห้งผากจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นแล้วแปรสภาพเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวสดในเวลาอันรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสัญญาณเรียกให้สัตว์นานาชนิดนับแสนตัวไม่ว่าจะเป็นม้าลายวัวป่าช้างและนกน้ำหลากหลายสายพันธุ์เดินทางกลับมายังดินแดนแห่งนี้เพื่อหาอาหารและแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์แม้แต่นักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่อย่างเดวิดลิฟวิงสโตนซึ่งเคยเดินทางข้ามพื้นที่แห่งนี้ในศตวรรษที่ 19 ก็ได้บันทึกถึงความลึกลับและความยิ่งใหญ่ของภูมิทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงได้ราวกับมีเวทมนต์ภาพชีวิตที่แปรผันไปตามฤดูกาลนี้เองที่ทำให้นาเกลือมักการิกาดีกลายเป็นฉากทัศน์อันงดงามของธรรมชาติซึ่งผสมผสานความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์ป่าแห่งแอฟริกาไว้อย่างลงตัวหนึ่งในปรากฏการณ์อันน่าตื่นตาที่สุดซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลนี้คือการอพยพของฝูงม้าลายทุกปีในช่วงฤดูฝนนาเกลือมักการิกาดีจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางของหนึ่งในการอพยพของสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา
ฝูงม้าลายกว่า 24,000 ตัวจะเดินทางจากสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโอคาวังโกมายังทุ่งหญ้าแห่งใหม่นี้เป็นระยะทางกว่า580กิโลเมตรนับเป็นการเดินทางบนบกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ยาวนานที่สุดในทวีปในอดีตเส้นทางอพยพสายนี้เคยถูกขวางกั้นด้วยรั้วทางการเกษตรนานเกือบ40ปีแต่หลังจากรั้วถูกรื้อถอนออกไปในปี 2004 ม้าลายฝูงใหม่กลับสามารถฟื้นคืนเส้นทางของบรรพบุรุษได้อย่างน่าอัศจรรย์แฮสตี้ บัตแลมบรูซนักชีววิทยาจาก Royal Veterinary College กล่าวว่าปรากฏการณ์นี้เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าสัตว์ป่ามีความทรงจำเชิงสัญชาตญาณที่สืบทอดทางพันธุกรรมซึ่งแข็งแกร่งและยาวนานเกินกว่าที่มนุษย์คาดคิดการอพยพนี้ไม่เพียงสร้างทัศนียภาพของฝูงม้าลายนับหมื่นตัวที่เคลื่อนที่พร้อมเพรียงกันบนที่ราบสีขาวเท่านั้นแต่ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศโดยรวมเพราะการเคลื่อนย้ายของพวกมันช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์พืชและรักษาสมดุลของทุ่งหญ้าซึ่งส่งผลดีต่อความหลากหลายทางชีวภาพของภูมิภาคทั้งหมดนอกจากการเป็นจุดหมายของสัตว์บกแล้วในฤดูฝนนาเกลือแห่งนี้ยังเป็นหนึ่งในพื้นที่เพาะพันธุ์ของนกฟลามิงโกที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในโลกโดยในแต่ละปีจะมีนกฟลามิงโกทั้งขนาดใหญ่และเล็กกว่า 372,000 ถึง 689,000 ตัวมารวมตัวกันเพื่อสร้างรังและวางไข่ในทะเลสาบน้ำตื้นที่เกิดขึ้นใหม่สภาพแวดล้อมที่ห่างไกลและถูกน้ำล้อมรอบนี้เองที่มอบประการป้องกันตามธรรมชาติจากสัตว์ผู้ล่าทำให้ที่นี่เป็นเสมือนสวรรค์สำหรับการขยายพันธุ์ภาพฝูงนกสีชมพูสดใสที่ปกคลุมทั่วผืนน้ำสีฟ้าของทะเลสาบชั่วคราวถือเป็นภูมิทัศน์อันงดงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นเพียงปีละครั้งเท่านั้นนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่านาเกลือที่ดูเหมือนจะรกร้างว่างเปล่าแท้จริงแล้วคือโอเอซิสแห่งชีวิตที่มีความหมายอย่างยิ่งต่อความหลากหลายทางชีวภาพของแอฟริกาตอนใต้และความอยู่รอดของประชากรนกฟลาเมงโกในระดับนานาชาติใจกลางทะเลเกลือมักกาดิกาดีเป็นที่ตั้งของเกาะหินแกรนิตอันโดดเดี่ยวที่ชื่อว่าคูบูไอแลนด์ซึ่งผุดขึ้นจากที่ราบเกลือสีขาวราวกับภาพฝันบนเกาะปกคลุมไปด้วยต้นเบาบาบโบราณอายุหลายพันปีที่ยืนหยัดผ่านการเวลาดุจผู้พิทักษ์แห่งประวัติศาสตร์เกาะแห่งนี้เคยเป็นเกาะที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบโบราณและยังคงมีความสำคัญทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรมต่อชาวซานซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่ทิ้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไว้ในรูปแบบของภาพเขียนบนหินอายุราว 2,000 ปีซึ่งเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความผูกพันอันยาวนานระหว่างมนุษย์กับดินแดนแห่งนี้นอกจากนี้คูบูไอแลนด์ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่ปรับตัวให้ทนต่อความแห้งแล้งและทำหน้าที่เป็นจุดสังเกตสำคัญสำหรับการอพยพของฝูงม้าลายและสัตว์ชนิดอื่นๆในเชิงธรณีวิทยาหินแกรนิตของเกาะที่ยืนหยัดต่อการกัดกร่อนของลมและน้ำมานับพันปียังเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของภูมิทัศน์โบราณและเป็นพื้นที่สำคัญทางโบราณคดีที่ช่วยให้นักวิจัยสามารถศึกษาการปรับตัวของมนุษย์ในอดีตต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมได้นาเกลือมักกาดิกาดีเปรียบเสมือนบันทึกประวัติศาสตร์ของมนุษย์ยุคหินที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนักโบราณคดีได้ค้นพบเครื่องมือหินอายุกว่า 100,000 ปีซึ่งไม่ใช่เป็นเพียงก้อนหินธรรมดาแต่เป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามนุษย์โบราณเคยใช้ทะเลสาบแห่งนี้เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญและมีความรู้ในการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนอกจากนี้ยังมีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลากหลายชนิดซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจระบบนิเวศในอดีตได้ดียิ่งขึ้นในปี 2019 นักพันธุศาสตร์เวเนซ่า ฮาเยสได้เสนอสมมติฐานว่าบริเวณทะเลสาบมักกาดิกาดีอาจเป็นต้นกำเนิดของบรรพบุรุษมนุษย์ยุคปัจจุบันทุกคนโดยอ้างอิงจากการวิเคราะห์ DNA ไมโทคอนเดรียอย่างไรก็ตามสมมติฐานดังกล่าวยังเป็นที่ถกเถียงในแวดวงวิชาการและต้องอาศัยการศึกษาเพิ่มเติมเช่นเดียวกับที่มนุษย์โบราณต้องปรับตัวเมื่อทะเลสาบเหือดหายไปปัจจุบันอนาคตของระบบนิเวศในนาเกลือมักกาดิกาดีก็กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหม่จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรูปแบบของฝนที่ไม่แน่นอนอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อการอพยพของสัตว์และอาจลดจำนวนประชากรของนกฟลามิงโกลงอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็ตามด้วยมาตรการอนุรักษ์ที่มีประสิทธิภาพเช่นการจัดการพื้นที่อย่างยั่งยืนและการส่งเสริมเส้นทางอพยพของสัตว์ป่ามนุษยชาติยังมีความหวังที่จะสามารถช่วยให้นาเกลือมักกาดิกาดียังคงเป็นมรดกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมอันล้ำค่าของโลกต่อไปตราบนานเท่านาน